ดีครับพามากินก๋วยเตี๋ยวเลี่ยสารวัตรครับก๋วยเตี๋ยวเลี่ยสารวัตรถ้วยละ20 บาท30 บาทครับสั่งเสร็จมาอยู่สารคามครับครับแถวริมคลองสมทวินครับจังหวัดมหาสารคามครับเอาเล็กพิเศษค่ะพี่ก็เลยโทรนั่นแหละก็เลยกลัวแหละไว้ไหนคะตัวไหนถ้วยละ20 บาทครับไม่แพงครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รสชาติน้ำหวานนะครับรสแซ่บดีครับปรุงน้ำตาลเพิ่มนิดหน่อยครับเผ็ดเขาก็เผ็ดดีครับช่วงนี้คนมาท่านหลายเลยครับช่วงนึงเที่ยงคนจะหลายเพราะช่วงนี้นักศึกษาเขาจะไม่ค่อยหลายครับช่วงโควิดช่วงนักศึกษาของมาเรียนนี่หลายก็เลยมากินหลายครับหรือว่าได้หลายครับ20 บาท
ก่งในโควิดมันเงียบนะครับ บอกว่าสารคามเงียบอยู่คนถ่ารถตู้สารคามไปสกลนครกันถ่าด่วนๆครับผมชิรถผ่านมาเราบอกว่าคนเงียบบ่ค่อยมีคนปานใดครับนั่งอยู่บอกว่าคือกันน้ำกาฬสินธุ์บ้านผมเลยเงียบครับสารคามครับขับรถส่งคนครับนี่นะบางร้านมันบ่ได้หลายปานนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหลายขนาดครับอยู่สารคามหมดแล้วครับผมแซ่บหลายครับโอ้น้ำซุปนัวดีครับน้ำตกสุดยอดเลยครับ